อย่ารีบปิดลายเปิดใจรับอายเถิดนางผู้ที่อ้างว้างข้างกายก็บ่มีภัยเห็นใจเถิดหน้าตามหาด้วยความห่วงใยได้รู้ว่าเจ้ามีลายจึงได้ส่งข้อความมาว่าคิดฮอดหลายอย่าอายเขียนจากใจที่ใส่ปนซื่อคือบ่อยากสร้างปัญหาให้เจ้าพิมพ์กลับตอบรับว่าเป็นห่วงมาอย่าให้อายต้องตั้งตาตามดูว่าข้อความของใครว่างเป็นบ่ได้หัวใจสับสนวุ่นวายห่วงแต่ดูลายเลื่อนหาข้อความช้อนทูให้แจ้งประจักษ์ว่าสาวคนฮักนั้นยังเปิดดูหรือมีคนข้างกายเบิ่งอยู่จังสิได้หูถึงความในอย่าได้หนักใจหากไผที่น้องว่าดีคนซื่อคนนี้หูดีสิย่างทางใดอายยอมอกหักตัดรักแม้ต้องขาดใจสิหักห่วงซ้ำใดก็จะไม่ฝืนใจน้องนาง